วัสดีครับวันนี้เมมชาแนลนะครับก็จะพามาตามดูรถเกี่ยวเนื้อข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเช่นเคยครับคันนี้ก็เป็นของสุภกรเจริญการช่าง2018ครับลายไฟครับตัวที่เด็ดครับคันนี้สุภกรเจริญการช่างครับ2018ลายไฟครับคันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในรถเกี่ยวข้าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวกันนะครับฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตครับดูกันเพลินๆครับสำหรับสุภกรเจริญการช่าง2018ครับคันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ